ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมส่วนงานซ่อมบำรุงรอบนี้นะครับผมในส่วนของ Toyota Mighty X นะครับรอบนี้คือเปลี่ยนฟิล์มคอยนะครับผมคือตัวนี้นะครับอันนี้ที่ซื้อมาใหม่นะครับตัวเก่าเนี่ยปัญหาก่อนหน้านี้นะครับผมก็คือตัวสายไฟตรงนี้นะครับผมที่เข้าขดฟิล์มคอยเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับผมทำการบัดกีไปแล้วนะครับตอนแรกๆมันสตาร์ทแล้วรอบมันช้านะครับผมแต่ทำการบัดกีไปแล้วรอบก็ดีขึ้นนะครับผมแล้วมาหลังๆนี่ก็สตาร์ทไม่ได้เลยมีแต่ตัวโซเลนอยด์นี่เตะดีนะครับผมเตะดีแต่ว่าเฟืองไม่หมุนนะครับเฟืองไม่หมุนเลยนะครับตัวนี้ไม่หมุนนะครับผมแล้วก็มาเจอปัญหาว่าตัวสะพานไฟจุดนี้ครับมีปัญหานะครับผมได้ทำการซื้ออะไรมาเปลี่ยนแล้วนะครับผมตัวอย่างนี้นะครับผมในส่วนของวิดีโอเนี้ยก็จะสาธิตนะครับผมก็คือแนะนำนั่นแหละแชร์ประสบการณ์นะครับผมการวัดการลงกาวของตัวทุ่นโรเตอร์นี่นะครับก็ตัวสเตเตอร์หรือตัวฟิลคอยเนี่ยให้ดูว่าวัดเบื้องต้นคร่าวๆว่าเสียไม่เสียยังไงนะครับผมส่วนการถอดนะครับผมของผมเนี่ยผมจะถอดแบบนี้นะครับผมก็คือผมจะเอาท่อ ID ออกก่อนครับท่อ ID นะเอาไปก่อนแล้วก็มันจะอยู่ด้านในโน้นนะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับมันน็อต2ตัวนะครับบนล่างนะครับผมจะถอดออกยากหน่อยครับมุมในการขันประแจมันน้อยนะครับก็อาศัยว่าเอาท่อ ID นี่ออกแล้วก็คือถอดมอเตอร์สตาร์ทแล้วยกขึ้นมาทางนี้นะครับผมโดยการมุดไปปลดข้างล่างนะครับผมก็คือถอดล้อออกก่อนนะครับผมถอดล้อออกก่อนแล้วก็มุดไปข้างล่างนั่นแหละครับผมมันจะทำงานง่ายหน่อยนะครับผมแต่ก็แล้วแต่นะครับผมท่านอื่นก็อาจจะใช้วิธีอื่นนะครับผมสำหรับผมใช้วิธีนี้นะครับผมทีนี้นะครับผมทีนี้ก็จะมาดูว่าเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นก็จะมาดูว่าวัดตัวขดลวดนี้ยังไงนะครับใช้อันนี้จะใช้มิเตอร์อนาล็อกนะครับผมคือมิเตอร์เข็มในการวัดนะครับตัวรถคันนี้ที่ผมใช้เองก็ปีละ 5,000 โลครับเพราะว่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ผมกำหนดไปของผมเองนะทุกๆ 5,000 โลก็ส่วนมอเตอร์สตาร์ทนั้นก็ไม่ค่อยดีแล้วก็เลยน่าจะต้องเปลี่ยนออกแล้วมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะตั้งย่านไปที่ลองคูณ 1ก่อนนะไม่รู้จะติดหรือเปล่ามิเตอร์ผมคูณ 1ก่อนตั้งย่านที่คูณ 1ก่อนนี่คูณ 10นะคูณ 1ติดไหมไม่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรใช้คูณ 10เลยก็ได้ผมจะใช้คูณ 10นะแล้วก็เริ่มทำการวัดอันนี้คือของใหม่นะครับของใหม่อันนี้ของเดิมของใหม่คงไม่ทำอะไรมากนะครับผมของใหม่ที่จะเก็บแค่ค่าความต้านทานของลวดเอาไว้นะครับผมว่าค่ามันอยู่ที่เท่าไหร่กดจะอยู่ด้านในนะครับมีทั้งหมดนะครับผม1 2 3 4 โพนะครับผม4 โพก็คือ4 ขดลวดนั่นแหละครับผมตัวเสื้อนะครับผมตัวเสื้อกับตัวขดลวดเนี่ยไฟจะต้องวิ่งหากันไม่ได้นะครับผมคือวัดแล้วเข็มจะต้องไม่ขึ้นนะครับผมอันนี้ผมสมมตินะอันนี้คือขั้วเดียวกันนะครับผมคืออันนี้มันวิ่งหากันได้มันจะต้องขึ้นนะครับอย่างนี้เดี๋ยววัดขดหาขดนะครับถ้าอย่างนี้ก็คือกดลวดไม่ได้ขาดนะครับผมเข็มมันจะขึ้น
นะครับผมแต่มาวัดกับโครงมันจะต้องไม่ขึ้นนะครับผมอันนี้ก็คือถ้าขึ้นก็คือรั่วนะครับผมรั่วลงกาวไม่ตัวฉนวนวานิชหรือตัวฉนวนมันอาจจะเสื่อมสภาพนะครับผมถ้ามันวัดขึ้นนะอันนี้คือคนละข้างนะครับแต่ถ้าโครงเดียวกันก็คือตรงนี้จะเห็นว่าจะวัดขึ้นนะครับผมนี่นะครับอันนี้อันเดียวกันอันนี้คนละอันโครงกับตัวขดจะต้องวัดไม่ขึ้นนะครับอันนี้ของใหม่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับของใหม่ตัวทุ่นนะครับผมตัวทุ่นนะทีนี้ตัวทุ่นเนี่ยตัวหัวคอมมิวเนี่ยนะครับผมกับตัวแกนทุ่นเนี่ยตัวนี้คนละขั้วนะครับผมอันนี้แกนทุ่นเนี่ยนะครับนี่เป็นแกนทุ่นตัวนี้ก็เป็นแกนทุ่นตัวนี้ก็เป็นแกนทุ่นนะครับตัวนี้เป็นขดลวดอันนี้กับอันนี้ขดลวดเนี่ยก็คือเป็นอันเดียวกันนะครับผมสมมุติแตะปุ๊บขดลวดมันจะขึ้นนะครับผมวัดมันจะขึ้นพอขดลวดมันต่อถึงกันนะแต่ว่าขดลวดกับตัวแกนคนละขั้วมันจะต้องวัดไม่ขึ้นครับอันนี้คือไม่ขึ้นนะครับวัดไม่ขึ้นผมจะจับอย่างนี้เลยอย่างนี้นะเดี๋ยวซี่คอมมิวเนี่ยขดลวดมันจะต่อเชื่อมถึงกันหมดนะครับผมจะสุ่มสัก2-3 ซี่ครับสัก2 ซี่ก็พอเพื่อเก็บเป็นข้อมูลเบื้องต้นครับวัดระหว่างซี่นะครับสักครู่หนึ่ง0.34เดี๋ยวมันอาจจะแตะไม่ค่อยดีเอาใหม่เดี๋ยวอีกสักคู่หนึ่งสุ่มสัก2 คู่นะไม่ติดเดี๋ยวนะวัดยากนิดนึงนะครับทำงานคนเดียว0.7 0.74เดี๋ยวนะแลไม่เท่ากัน0.4 เดี๋ยวสุ่มมาหาค่าที่1.2 0.4 0.4 ครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 0.4 นะครับผมก็จะจดเอาไว้ประมาณ 0.4 ถึง 1.2 ทีนี้เอาเป็นตัวสเตเตอร์ตัวฟิลคอยนะครับก็จะได้สักเท่าไหร่อันนี้จะง่ายหน่อยคีบเลยอีกข้างหนึ่งหายไปแล้ว
0.24 โอห์มเดี๋ยวมาลองดูมาดูตัวใหม่นะครับตัวใหม่เนี่ยจะได้เท่าไหร่เก็บเอาไว้เป็นข้อมูลครับในการเปรียบเทียบนะครับผมเพราะเวลามันนานๆไปแล้วมันหาข้อมูลไม่ได้0.23นะครับตัวใหม่ได้0.23อีกทีนึง0.3 0.23ก็สรุป 0.23 ถึง 0.3 นะครับเอาละก็คือตรงนี้นะครับสายตรงนี้ที่มันมีปัญหาเนี่ยจะไปหาซื้อมาเปลี่ยนแต่เขาไม่มีขายนะเขาขายยกลูกนะครับผมก็เลยจะต้องได้ไปเป็นอย่างนี้นะครับผมก็เลยจะเก็บเป็นข้อมูลไว้เอาละเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็จะทดสอบให้ดูอีกทีนึงนะครับกดอัดกันมาทดสอบกันนะครับอันนี้ประกอบเสร็จแล้วดูขั้วที่ขั้วบวกจากแบตครับอันนี้ลบก็คลิปที่โค้งได้เลยส่วนนี้ขั้วของโซลินอยด์ที่จะเตะเฟืองดีดออกนะครับด้านหลังประมาณนี้นะครับผมขั้วนี้ก็เข้าไปที่สเตเตอร์ตัวปลดลวดเพื่อที่ให้ตัวโรเตอร์หมุนนะครับคือถ้าเราปล่อยไฟมาที่ขั้วนี้มันก็จะหน้าคอนแทคในนี้ก็จะทำงานไฟจากจุดนี้ก็จะมาจุดนี้ยิงมานี้นะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเตะออกไปนะครับนี่ต่อนี่นะขั้วบวกขีดขั้วบวกก่อนขีดขั้วบวกใส่เข้าไปเสร็จจากมอเตอร์สตาร์ทก็จะมาเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ระบบชาร์จนะครับที่ยังมีปัญหาอยู่อันนี้เอาเรื่องมอเตอร์สตาร์ทก่อนเดี๋ยวทดสอบเลยนี่นะโอเคมารอบน่าจะจัดกว่านี้นะน่าจะเป็นที่แบตมันยังไม่ค่อยดีโอเคเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน